สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆเลยนะคะสำหรับมื้อเย็นก็ได้หรือมื้อไหนก็ได้นะคะเป็นเมนูที่แคลอรี่ต่ำมากๆนั่นก็คือแกงจืดเต้าหู้ไก่สับคีโตค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยนะคะเราจะใช้อกไก่ที่เอาไปปั่นนะคะแบบลักษณะอย่างนี้แล้วใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราตำไว้นะคะหลังจากนั้นค่ะตามด้วยซอสน้ำมันหอยคีโตค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนกับการนวดนะคะเราอาจจะใช้มือก็ได้นะคะหรือใช้ช้อนอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันนวดแล้วก็เหนียวนะคะคล้ายๆลูกชิ้นนั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะแล้วพักไว้นะคะพักไว้ประมาณ30นาทีนะคะและเราไปผ่ากันเลยค่ะในส่วนของเต้าหู้ไข่ค่ะ1หลอดนะคะผ่าในลักษณะนี้นะคะหั่นค่ะหลังจากนั้นค่ะเราใช้น้ำซุปนะคะซึ่งน้ำซุปนะคะวิธีทำอยู่ใต้คลิปค่ะซึ่งทีนี้นะคะเราใช้น้ำซุปประมาณ3ถ้วยตวงค่ะตั้งให้เดือดค่ะเราใช้อกไก่นะคะปั้นเป็นก้อนๆนะคะที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะลงไปเลยค่ะปั้นนะคะจนได้ตามชอบเราก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะแล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะและตามด้วยเต้าหู้ไข่นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะและรอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะสามารถปรุงรสได้ตามต้องการนะคะซึ่งในคลิปเราใช้ผงปรุงรสแค่1ช้อนชาเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นเราจัดเสิร์ฟกันเลยจ้าโอ้ยมันน่ากินอะไรเช่นนี้นะคะจัดเสิร์ฟกันนะคะระหว่างนี้เราก็โรยพริกไทยไปหน่อยนึงนะคะและนะคะต้นหอมซอยนะคะที่หั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะเพื่อนะคะเร่งการเผาผลาญและแต่งจานให้สวยงามเราเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเมนูไอเดียนี้นะคะจะช่วยคุณลดน้ำหนักได้ดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ